สวัสดีค่ะเราก็ไม่เอาไม่เฮ้สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราก็มาอยู่ที่ไหนของน้ำไหลของน้ำไหลไข่น้ำรองคลองน้ำไหล เราก็จะพาไปเดินชม พาไปดูว่าเด็กที่ไหน ป่ะไปพูดไปเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราเป็นเหมือนเป็นรายการอันนี้น้ำตกของน้ำไหลสวยมากเลย มึงพูดไปรอบที่สองละ สวยไหมสวยไหม ไปกันเลย ไปกันเลย let's go ไปกันค่ะไปกันค่ะไปกันค่ะ ไม่ได้ตามเรากินกลับเลยนะมันถ้าเกิดมันตกแล้วก็ตกอ่ะ น้ำตกมีกี่ชั้นนะคะน้ำตกมีกี่ชั้น 9 ชั้นค่ะ โอ้ยสิยังไม่อะไรวะ อีกเดียวกับยูทูบเลยนะสิ อันนี้ชั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะปล่อยช่องกัน เนี่ยเดี๋ยวเรายืนตรงนี้สวยยืนตรงนี้แต่เราค่อยลงขึ้นไปก่อนขึ้นไปสุดก่อนเดี๋ยวค่อยลงมา กว่าจะหมดแหล่งแล้วลงมา นี่ตรงนี้สวยมากเลยเนี่ยจะมาถ่ายตรงนี้สวยมึงจะแอบถ่ายกันไม่มีกูไม่ได้หรอกอุ้ยไม่เคยตั้งใจเกินอุ้ยใครพูดเหรอ ไม่ได้ถ่าย ไม่อัดบอกไม่มึงเล่น เป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยมาก นิดเดียวเองอะ เดียวเองไงอยู่ที่แก่ อุ้ยพักกี่ทีพักไหมโอ้ยปวดขาไปไหนอะไปสิ แล้วก็ไป มันไปที่จุดบุดเด่นใต้ พักก่อนไหม คือพักก่อนมันเหนื่อยจริงๆนะเนี่ยอีทิศมันอยู่แค่ตรงนี้เอง เฮ้ยแล้วพี่เก๋ไก่ไปเขาบอกว่าจะนะแบบอันนี้ได้เนาะเก่งเนาะ แค่เขานอกกูก็ปวดขาแล้วเนี่ยอุ้ยเหนื่อยอ่ะอุ้ยตรงนี้ถ่ายรูปสวยไงพูดถึงอ่ะเนี่ยมุมนี้สวยมากเลยกี้ดูดิสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดสูงสุดข้างบนแล้วของน้ำตกคลองน้ำไหลนะคะโอ้โหเราเพื่อนๆเล่นน้ำอยู่ข้างล่างกันเลยไงอีกคนนึงก็อยู่นี่ค่ะนี่ค่ะ เราขอตัวไปเล่นน้ำตกก่อนดีกว่าโอ้โหไม่ไหวคนไม่ไหวสวยไหมสวยไหมสวยไหม